ชีสมาเร็วครับทำไมอ๋อแม่แปลว่าวันนี้ได้ยอดเขาจะเอาไป ทำหน้าแบ๊วได้ไหมทำหน้าแบ๊วทำไงอ่ะได้ถ่ายเอาของมันเดิมเขาก็ถ่ายไม่ได้มันไม่สวยทิ้งทำไมถ่ายดีปะความคิดดีปะเปล่าขอเหล้าให้กินนี่แหละฮะspecial recipe Oh, it's so long. I'm sorry. I'm so sorry. I'm drunk. You thought for me, sounds like spaghetti. ไม่ใช่ oh
บานไม่ได้หุบ Thank you very much ขอบคุณค่ะ I'm so sorry40 baht, yes. Give me the best ever If you like too strong I'm not sure you Oh sorry Thôi nè น้ำปลาว่าดิThank you very much เอาไหมไทยหรือสวรสไทยเชิญNo apple ปีแรกแล้วเดินมาได้จังหวะพอดีเลยอ่ะแต่ว่ามันก็ดีอ่ะรอบที่แล้วก็มาแต่ว่ามาแบบตรงแบบปัญหาที่เราตอนหลังสวัสดีค่ะNo, no, no. Just show for him take of video. Then to this part. เ
Thank you. See you next time. สวัสดีค่ะลองกินของแฟนก่อนไหม